สวัสดีครับในวันที่ 18 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับทางรัฐแคลิฟอร์เนียของอเมริกาเนี่ยได้ประกาศภาวะฉุกเฉินครับเนื่องจากว่ามันมีการระบาดของไวรัสไข้หวัดนกครับเขาก็ไปเจอในฟาร์มโคนมซึ่งนมที่นั่นเนี่ยส่งให้กับทั้งอเมริกาด้วยก็เลยเป็นสิ่งที่ต้องรีบจัดการกับมันให้เร็วที่สุดเพราะว่าไข้หวัดนกเนี่ยมันมีอัตราการตายค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็มีโอกาสที่มันจะเกิดการระบาดครั้งรุนแรงได้เพียงแค่บางครั้งนะครับมันเกิดการเปลี่ยนแปลงของลักษณะพันธุกรรมบางอย่างของมันนิดเดียวก็สามารถก่อให้เกิดการระบาดครั้งใหญ่ได้เรื่องนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรไข้หวัดนกคืออะไรมันมาจากไหนยังไงบ้างวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับไข้หวัดนกเนี่ยภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า avian influenza หรือ avian flu หรือที่เรียกว่า bird flu นั่นเองนะครับเรื่องของเรื่องเนี่ยที่อเมริกามันเริ่มมีเขามาตั้งแต่ประมาณสักเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเพราะว่ามันเจอเคสอยู่ที่เท็กซัสแล้วก็แคนซัสหลังจากนั้นเนี่ยก็มีเคสประปรายจนกระทั่งมาตอนปลายปีนี่แหละครับทั้งแถบตะวันตกของอเมริกานะครับคือวอชิงตันโอเรกอนแคลิฟอร์เนียมีเคสเพิ่มมากขึ้นแบบชัดเจนที่แคลิฟอร์เนียนะครับเขาไปเจอว่ามันมีการตรวจพบไวรัสเนี่ยในฟาร์มโคนมแล้วก็ในนมคนที่เป็นสายชอบกินนมดิบนะครับเดี๋ยวนี้อินฟลูเอนเซอร์ออกมาบอกให้กินนมดิบ raw milk ว่ามันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ไม่ดีครับเพราะว่า raw milk นี่แหละที่สามารถแพร่เชื้อได้ถ้าเอานมไปทำ pasteurize เนี่ยมันก็จะทำให้เชื้อมันตายคุณก็กินได้แต่แน่นอนว่าเราไม่รู้ว่าเอานมไปทำอะไรเพิ่มมากกว่าการดื่มอย่างเดียวหรือเปล่าอาจจะไปผสมอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่เขากังวลเป็นอย่างมากนะครับแล้วตั้งแต่เริ่มปีเนี่ยจนถึงปัจจุบันมีเคสคนไข้ที่เป็นไข้หวัดนกประมาณ60กว่าเคสกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยอยู่ที่แคลิฟอร์เนียดังนั้นทางผู้ว่าการรัฐเขาก็เล็งเห็นว่ามันน่ากลัวแล้วเราต้องรีบระดมสรรพกำลังทุกอย่างมาตรวจว่าเชื้อเนี่ยมันมาจากไหนอยู่ตรงไหนแล้วมันจะแพร่ไปที่ไหนได้เพราะเราต้องทำแข่งกับเวลาครับเวลาอะไรตอนนี้เนี่ยเรายังไม่เจอว่ามันสามารถแพร่จากคนสู่คนได้นะครับมันมีแต่จากแพร่จากสัตว์สู่คนแต่จากคนสู่คนยังไม่เจอจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามันสามารถแพร่จากคนสู่คนได้การระบาดครั้งใหญ่ครับนี่แหละคือสิ่งที่กลัวแล้วจากข้อมูลของ WHO เนี่ยตั้งแต่อดีตที่เคยมีไข้หวัดนกเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 2003 จนถึงปัจจุบันเนี่ยอัตราการตายกว่า 50% เลยนะครึ่งหนึ่งตายนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าข้อมูลชุดนี้เนี่ยมันไม่ได้เอามาเฉพาะประเทศที่มีความเจริญทางการแพทย์แต่ว่าประเทศแถบที่เขาเข้าไม่ถึงการแพทย์ที่เหมาะสมก็รวมอยู่ในนี้ด้วยดังนั้นกลุ่มเหล่านั้นอัตราการตายก็แน่นอนว่าสูงกว่านะครับแต่แน่นอนโรคไข้หวัดใหญ่มันไม่ใช่โรคที่อาการน้อยมันอาการหนักนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเกิดปัญหาต่างๆตามมาระยะยาวได้อีกซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะพูดให้ฟังกันว่ามันคืออะไรบ้างนะครับนี่แคลิฟอร์เนียเขาก็เจอละวอชิงตันครับก็เจอในฟาร์มวัวนี่เหมือนกันนะครับฟาร์มโคนมแล้วไม่แค่นั้นครับอยู่ๆครับในศูนย์อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ที่เลี้ยงเสือก็เกิดระบาดไข้หวัดนกขึ้นมาในเสือโดยอาการเร็วมากเลยนะครับเสือเนี่ยพอติดเข้าไปปุ๊บวันหนึ่งเนี่ยเขากินข้าวไม่ได้วันต่อมาตายเลยแล้วเขาก็งงกันว่าไปได้มาจากไหนเพราะว่าไม่มีการเอาอะไรเข้ามาในนี้เลยนะครับอยู่ๆเสือก็ตายเป็นหลายตัวนะฮะจนตอนหลังเขาไปสงสัยว่าน่าจะเป็นจากนกที่มันย้ายถิ่นฐานแล้วบินผ่านแล้วนะครับพวกเนี้ยก็ทำให้ติดได้แล้วนะมันน่ากลัวขนาดนี้นะฮะแล้วก็แพร่กันค่อนข้างที่จะเร็วมากด้วยถึงแม้ว่าในส่วนนั้นนะครับเสือมันจะไม่ได้อยู่กองรวมกันที่เดียวมันมีการแยกกันไปหลายๆที่ก็เกิดการติดขึ้นมาแสดงว่าเขากังวลอย่างหนึ่งแล้วครับเสือแพร่ให้กันได้เพราะเสือมันไม่ได้อยู่ที่เดียวกันตลอดเวลาแล้วทำไมมันกระจายได้เร็วขนาดนั้นมันต้องมีวิธีเดียวแล้วครับเสือแพร่ให้เสือได้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นล่ะถ้าคนแพร่ให้คนได้อันนี้น่ากลัวมากนะครับเขาก็เลยกังวลตรงนี้กันอยู่ซ้ำร้ายไปกว่านั้นครับรัฐโอเรกอนนี่เลยโอเรกอนเนี่ยมันมีเคสครับที่มีการปนเปื้อนของ
เชื้อไวรัสไข้หวัดนกลงไปในอาหารแมวซึ่งส่งออกทั่วอเมริกาและส่งไปที่แคนาดาด้วยเขาประกาศชื่อไว้เลยนะครับชื่อNorthwest Naturals นะครับเป็น Northwest Natural for a 2-pound feline turkey นะครับเป็นfeline turkey recipe ก็คือมันเป็นสำหรับแมวที่น้ำหนัก2 ปอนด์นะฮะเป็นรสไก่งวงคือไก่งวงก็คือตระกูลนกมันก็ติดไข้หวัดนกได้ถ้าเอาไก่งวงที่มันเป็นโรคมาทำเป็นอาหารแมวก็เสร็จสิครับระบาดได้ก็เลยมีการเรียกคืนอาหารชนิดนี้ทั่วอเมริกาเลยครับนะฮะจากตรงนี้มันก็เลยทำให้เรากังวลว่ามันไม่ใช่แพร่โดยแค่นกตายแล้วเราไปจับมาแล้วเราเป็นหรือนกบางคนบอกถ้านกตายนกมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะเราก็ไม่เข้าใกล้นี่ไม่ใช่แค่นั้นครับนกที่มันบินผ่านลงมาเสือก็ตายไปหลายตัวแล้วครับซ้ำร้ายไปกว่านั้นแล้วคนเอาพวกนี้มาทำเป็นอาหารสัตว์หรือมันแพร่ไปในวัวนมส่งออกเป็นครับเป็นขึ้นมาเลยนะแล้วทีนี้เนี่ยสิ่งที่ทำให้เขาตกใจมากกว่านั้นก็คือตอนวันที่13 ธันวาครับมันมีเคสผู้หญิงคนหนึ่งอายุเยอะเนี่ยเป็นไข้หวัดใหญ่แล้วมีประวัติสัมผัสนกชัดเจนอยู่ที่หลังบ้านนกมันตายแล้วก็มีอาการไข้หวัดนกรุนแรงจนลง ICU จนปัจจุบันนี้ยังไม่มีการออกมาประกาศเลยครับว่าคนคนนี้เป็นตายร้ายดีอย่างไรแต่ว่าอาการหนักมากแล้วเป็นเคสแรกของอเมริกาในปีนี้ที่มีประวัติชัดเจนสัมผัสนกแล้วก็ไปตรวจดูซิว่าเขามีไข้หวัดนกสายพันธุ์ไหนปรากฏมันไปตรงกับสายพันธุ์ที่อยู่ในนกที่ตายทางอเมริกาเนี่ยออกมาประกาศดังนั้นตอนนี้ก็เลยเป็นที่ฮือฮากันใหญ่ว่าเราต้องรีบทำอะไรสักอย่างแล้วเพื่อที่จะหยุดยั้งการระบาดครั้งนี้ได้เพราะว่ายิ่งระบาดยิ่งมีการแพร่เข้าไปในสัตว์หลายๆชนิดนะครับมันก็มีโอกาสที่วันหนึ่งเชื้อมันจะแลกเปลี่ยนสารพันธุกรรมกันนะครับแล้วก็เกิดการแพร่ที่มันสามารถไปจากคนสู่คนได้อย่างรวดเร็วและเกิดการระบาดครั้งใหญ่ครับเราต้องทำงานแข่งกับเวลาเพื่อป้องกันภาวะนี้เราไม่รู้ว่าภาวะนี้จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่จะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่ไม่มีใครรู้ครับอาการไข้หวัดใหญ่เนี่ยหลังจากที่ได้รับเชื้อมาแล้วนะครับประมาณ 3-5 วันมันจะแสดงแล้วแต่ถ้าได้รับเชื้อมาน้อยๆอาจจะต้องรอประมาณ 7-10 วันโดยอาการเนี่ยมันอาจจะเป็นน้อยหรือเป็นเยอะก็ได้นะครับแต่เกือบทั้งหมดที่ได้รับเชื้อไปมันจะมีอาการหมดนั่นก็คือมีอาการเจ็บคอน้ำมูกไหลจามปวดเมื่อยตามร่างกายมากๆนะครับตาแดงนะฮะอันนี้บางคนก็มีคลื่นไส้อาเจียนมีท้องเสียได้แต่ถ้าอาการรุนแรงเนี่ยมันลงปอดครับปอดอักเสบรุนแรงอาจจะทำให้การหายใจมันล้มเหลวมีกล้ามเนื้อสลายนะครับมีอาการรุนแรงจนถึงขั้นขึ้นสมองนะครับเหมือนอย่างที่เราเคยวิเคราะห์เคสน้องคนหนึ่งที่เป็นไวรัสไข้หวัดใหญ่ขึ้นสมองนี่ก็เป็นเหมือนกันเรียกว่า encephalomeningitis นะครับมันก็อันตรายมากๆที่จะเป็นแบบนั้นและถ้ามันรุนแรงไปกว่านั้นมันทำให้อวัยวะทั้งร่างกายเนี่ยเสียทำงานไม่ได้และสิ้นชีวิตในที่สุดนะฮะเป็นขึ้นมาแล้วเนี่ยถ้าเราสงสัยว่าเป็นเราทำยังไงดีรีบไปตรวจครับตรวจเดี๋ยวนี้มันง่ายมากทำ swab ที่ nose ที่จมูกเนี่ยออกมาแล้วก็ตรวจเชื้อแป๊บเดียวก็รู้ผลแล้วครับทำ PCR หรือ antigen test ก็รู้แล้วครับพอรู้แล้วเรารีบให้ยาครับถ้าให้ยาภายใน48 ชั่วโมงแรกเนี่ยดีที่สุดเพราะมันได้ผลดีที่สุดนะครับยาที่ไทยเนี่ยก็จะมี2ตัวหลักๆที่อเมริกาก็ใช้2ตัวหลักตัวนี้เหมือนกันตัวแรกก็คือยาชื่อว่าโอเซลทามิเวียหรือทามิฟลูที่เรารู้จักกันนะครับยาตัวนี้เป็นยาตัวแรกที่เอามาเพื่อจัดการกับไข้หวัดใหญ่แล้วมันก็มีประวัติชัดเจนถึงเรื่องของประสิทธิภาพมานานพอสมควรดังนั้นจึงเป็นยาตัวแรกที่เราเลือกใช้แต่มันต้องกิน5 วันกินเช้าเย็นไป5 วันนะครับอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นยากลุ่มใหม่ล่าสุดซึ่งตอนนี้เริ่มมีคนเอามาสนใจให้เพราะมันให้แค่ครั้งเดียวเม็ดเดียวแล้วจบเลยนะครับนั่นก็คือยาที่ชื่อว่าบาล็อกซาเวียนะครับยาตัวนี้เม็ดเดียวจบนะครับแบ่งกันที่น้ำหนักเท่านั้นเองคือถ้าเกิดว่าน้ำหนักต่ำกว่า40เนี่ยก็กิน40 มิลลิกรัมถ้าน้ำหนักต่ำกว่า80เนี่ยกิน40 มิลลิกรัมถ้าเกิด80ก็กิน80 มิลลิกรัมถ้า80 กิโลกรัมขึ้นไปก็กิน80 มิลลิกรัมนะครับครั้งเดียวจบเลยนะก็เลยเป็นสิ่งที่อยากจะให้คนที่ไม่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลกินเพราะมันง่ายดีไม่ต้องกินไปเลย5 วันนะครับอันนี้ก็เป็นยาตัวที่เราใช้ส่วนคนที่ไปสัมผัสคนที่มีไข้หวัดใหญ่มาแล้วกังวลว่าตัวเองจะเป็นเนี่ยเราสามารถให้ยาพวกนี้ป้องกันได้นะแต่คือต้องรีบให้ตั้งแต่แรกอะครับคืออาการมันจะเกิด 3-5 วันเร็วที่สุดใช่ไหมครับ
กินมันตั้งแต่วันแรกเลยถ้าคุณเจอก็ไปเอามากินก็กินอย่างเดียวกันกับคนที่เขาใช้ในการรักษานะครับกินเหมือนกันแต่เราจะแนะนำว่าเป็นตัวโอเซลทามิเวียมากกว่าเพราะข้อมูลในการป้องกันมันชัดเจนกว่าส่วนถ้ามันเป็นตัวบาล็อกซาเวียก็สามารถทำได้เหมือนกันแต่ว่าข้อมูลในเรื่องนี้มันไม่ชัดเจนอย่างไรก็ตามทาง FDA อเมริกาก็ยังแนะนำว่าคุณสามารถเลือกแบบกินเม็ดเดียวก็ได้นะครับทีนี้การป้องกันยังโชคดีที่ว่าเชื้อพวกนี้มันโดนแอลกอฮอล์แล้วมันตายต้องเป็นแอลกอฮอล์ 70% ขึ้นไปนะครับล้างที่มืออย่างน้อยก็20 วินาทีหรือเราจะล้างน้ำกับสบู่ก็ได้นะครับนี่ก็ช่วยได้การใส่หน้ากากช่วยได้เชื้อพวกนี้มันจะเข้าทางเยื่อเมือกครับจมูกปากตานะครับเข้าทางเนี้ยเราก็ล้างมือก่อนที่เราจะจับหน้าจับตานะครับใส่หน้ากากก็ช่วยได้ถ้าเป็น N95 เนี่ยดีที่สุดถ้าเกิดว่าเป็นหมอที่เขาทำงานกับคนพวกนี้ส่วนใหญ่ก็ต้อง N95 ไม่งั้นเอาไม่อยู่นะครับวัคซีนยังคงเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่นะครับวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่ามันป้องกันไข้หวัดใหญ่ไม่ได้ป้องกันไข้หวัดธรรมดาคนละอย่างกันนะไข้หวัดธรรมดามันเกิดจากไวรัสตัวอื่นเช่นไรโนไวรัสนะครับโคโรนาไวรัสสายพันธุ์บางตัวนะครับพวกเนี้ยนะไม่ได้เกิดจากอินฟลูเอนซ่าไวรัสซึ่งเป็นไวรัสไข้หวัดใหญ่คนละอย่างกันถ้าเราฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ป้องกันให้แค่ไข้หวัดใหญ่ป้องกันในที่นี้หมายความว่าป้องกันการเกิดอาการไม่ได้ป้องกันการติดคุณฉีดวัคซีนแล้วไม่ใช่แปลว่าคุณจะไม่ติดครับแต่คุณติดได้แต่อาการจะไม่รุนแรงนะครับแล้ววัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องฉีดปีละครั้งเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของเชื้อทุกๆปีและซีกโลกทางฝั่งเหนือกับฝั่งใต้ของโลกเราเนี่ยเหนือเส้นศูนย์สูตรกับใต้เส้นศูนย์สูตรเป็นเชื้อที่ระบาดคนละช่วงเวลาและคนละสายพันธุ์ด้วยดังนั้นแปลว่าถ้าเกิดคุณฉีดจากประเทศไทยและจะไปอเมริกาตอนช่วงปลายปีเพราะว่าคุณอยากไปเที่ยวแนะนำว่าให้คุณไปฉีดใหม่ครับที่อเมริกาเพราะเป็นเชื้ออีกสายพันธุ์หนึ่งนะฮะการฉีดวัคซีนเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ป้องกันแค่ตัวไข้หวัดใหญ่เท่านั้นนะครับมันยังป้องกันไม่ให้โรคประจำตัวของหลายๆคนกำเริบในที่นี้ถ้าใครมีโรคหัวใจนะสโตรกโรคเบาหวานโรคปอดโรคอะไรก็ได้แต่ที่เรื้อรังนะครับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยเขาพบว่ามันสามารถป้องกันการกำเริบของโรคพวกนั้นขึ้นมาได้โดยเฉพาะถ้าเราไปติดเชื้อมาคุณลองคิดดูถ้าคุณมีโรคหัวใจอยู่แล้วเนี่ยแล้วคุณเป็นไข้หวัดใหญ่มันก็อาการหนักพอสมควรแล้วนะมันจะเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดว่าตอนนั้นอาการโรคหัวใจคุณกำเริบขึ้นมาพร้อมกับไข้หวัดใหญ่แย่สิครับใช่ไหมฮะดังนั้นการฉีดวัคซีนสามารถป้องกันตรงนี้ได้ด้วยป้องกันอัตราการตายได้ด้วยในคนที่เป็นโรคปอดอักเสบเรื้อรังนะครับเป็นโรคถุงลมโป่งพองนะครับเป็นCOPD พวกนี้การใช้วัคซีนป้องกันการกำเริบของโรคได้นะครับทีนี้มันจะมียาอื่นๆอีก2ตัวซึ่งผมรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่ยาที่เราเอามาใช้กันบ่อยเท่าไหร่แต่ก็พูดให้ฟังเล่นๆละกันตัวหนึ่งชื่อว่าซานามิเวียนะครับตัวนี้มันเป็นยาพ่นนะครับซึ่งก็ห้ามใช้ในคนที่เป็นโรคหอบหืดแล้วก็โรคถุงลมโป่งพองหรือ COPD หรือโรคปอดที่มันมีปัญหาหลอดลมมันไวเกินก็ใช้ไม่ได้นะครับอีกตัวหนึ่งคือเดี๋ยวผมหาดูเมื่อกี้เพอรามิเวียตัวนี้เป็นยาฉีดนะครับฉีดครั้งเดียวจบนะแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ให้หรอกครับเราจะให้ตัวอื่นซะมากกว่านะฮะทีนี้เนี่ยตรงนี้แหละมันเป็นความรู้ที่เพียงพอแล้วสำหรับคนที่จะดูแลตัวเองถ้าใครจะไปอเมริกาตอนนี้แล้วไปแคลิฟอร์เนียก็ระวังตัวดีๆแล้วกันนะครับการระวังตัวก็คือคุณอาจจะต้องไปฉีดวัคซีนอีกรอบหนึ่งตอนไปอเมริกานะครับมีการล้างมืออย่างดีการใส่หน้ากากอย่าไปอยู่กับตรงที่มันมีคนเยอะๆนะครับไม่งั้นอาจจะมีการติดการแพร่ระบาดได้ถ้าตรงไหนเจอสัตว์ตายอย่าไปครับนกตายเนี่ยห้ามไปยุ่งเลยทีเดียวไม่ต้องไปยุ่งเลยนะเรียกคนอื่นไปเรียกเจ้าหน้าที่มาจัดการคุณอย่าไปอยู่ใกล้นะครับการเดินผ่านนกตายถามว่าต้องกินยาป้องกันอะไรไหมยังไม่ต้องนะครับแต่ให้สังเกตอาการตัวเองไว้อย่าไปยุ่งกับมันนะครับแค่นั้นเองนกปกติพวกนี้มันจะแพร่ได้ทางอุจจาระนะครับทางปัสสาวะทางพวกน้ำลายสิ่งคัดหลั่งต่างๆถ้าเกิดว่านกมันตายของมันอยู่ตรงนั้นนะถ้าคุณไม่ไปยุ่งกับมันใกล้ๆเนี่ยไม่ติดไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นนะครับใครจะไปแคลิฟอร์เนียหรือไปแถบตะวันตกของอเมริการะวังหน่อยมันไม่ใช่แคลิฟอร์เนียอย่างเดียวมันมีวอชิงตันโอเรกอนแล้วเดี๋ยวนี้ไม่รู้มันแพร่ไปตรงไหนอีกบ้างนะครับก็คอยติดตามข่าวนี้แล้วกันทีนี้มาถึงตรงที่ผมรู้สึกว่าอยากจะลงลึกเกี่ยวข้องกับเรื่องไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดนกมาจากไหนไข้หวัดใหญ่มันคืออะไรมันมีที่มาอย่างไรมันมีกี่สายพันธุ์ทำไมมันมีความพิเศษอย่างไรแตกต่างกับไวรัสตัวอื่นตรงนี้นะถ้าใครไม่อยากรู้เรื่องวิชาการลึกๆก็จบแค่นี้ก็พอนะครับแต่ถ้าใครอยากรู้ลึกฟังต่อไปครับไข้หวัดนกเนี่ยนะครับมันเริ่มมีการระบาดครั้งแรกที่ประเทศจีนครับปีประมาณ1996ปีเดียวเนี่ยมันก็แพร่มาที่ฮ่องกงเกิดการระบาดครั้งใหญ่ปี97
หลังจากนั้นเนี่ยประมาณปี 2002 ถึง 2004 เนี่ยมันเริ่มมีการระบาดเข้ามาในแมวในเสือแล้วตอนนั้นนะครับประเทศไทยโดนไปด้วยครับสวนสัตว์เนี่ยเสือตายไปเยอะโดนไปด้วยนะโดนไปอย่างเยอะเลยทีเดียวแล้วไอ้พวกนี้เนี่ยไข้หวัดนกไปติดเข้าไปในเสือเนี่ยอาการเร็วมากติดเข้าไปวันเดียวตายเลยนะครับแสดงอาการปุ๊บวันต่อมาไปแล้วรักษาไม่ทันมันก็เลยเป็นความกังวลอย่างหนึ่งนะครับแล้วไม่ใช่แค่มันแพร่ได้ในนกกับในแมวหรือในเสือเท่านั้นนะตั้งแต่ปีประมาณ 2022 เนี่ยเราเจอว่ามันแพร่เข้าไปในสิ่งมีชีวิตอื่นได้มากจนน่าตกใจทั้งในวัวนะครับในแมวในหมูในคนในอะไรมันก็เริ่มไปพวกนั้นได้แล้วนี่แหละคือมันเป็นสิ่งที่เรากังวลมากและที่สำคัญคือไข้หวัดใหญ่แบบนี้สายพันธุ์ A เนี่ยที่มันเป็นไข้หวัดนกนะครับมันเนื่องจากมันติดในสิ่งมีชีวิตได้หลายชนิดนะครับแล้วไข้หวัดสายพันธุ์ A มันก็มีแยกย่อยเป็นหลายชนิดนะฮะตามแต่ลักษณะของมันทีนี้คุณลองคิดดูถ้าไข้หวัดสายพันธุ์ A ของคนกับไข้หวัดสายพันธุ์ A ของหมูมันไปติดเข้าไปในนกอย่างเงี้ยมันก็เกิดการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนพันธุกรรมกันเกิดเป็นไวรัสตัวใหม่แล้วถ้าไวรัสตัวใหม่ที่บังเอิญมันมีรหัสพันธุกรรมที่ทำให้มันแพร่เร็วแพร่จากคนสู่คนได้ก็เกิดการระบาดครั้งใหญ่นั่นเองและเราไม่รู้นะครับว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่หรือเกิดขึ้นได้ไหมมันเหมือนเป็นระเบิดเวลาที่รอการเกิดขึ้นถ้ายิ่งปล่อยให้มันระบาดมากโอกาสในการที่จะเกิดการแลกเปลี่ยนสารพันธุกรรมแล้วเกิดไวรัสใหม่ขึ้นมาก็สูงเพิ่มขึ้นครับดังนั้นทางแคลิฟอร์เนียจึงต้องรีบประกาศภาวะฉุกเฉินโดยด่วนเพราะว่าเราทำงานแข่งกับเวลาเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ไม่มีใครบอกได้นะครับนี่อันนี้แหละที่สำคัญอินฟลูเอนซ่าหรือไข้หวัดใหญ่มาอย่างไงชื่อนี้มันมาจากไหนบางคนเนี่ยรู้ภาษาทางการแพทย์มากนะครับก็จะคิดว่ามันเป็นภาษาละตินภาษากรีกหรือเปล่าไม่ใช่ครับอินฟลูเอนซ่าไม่ใช่ทั้งสองภาษาอินฟลูเอนซ่าเป็นภาษาอิตาลีครับที่มาที่ไปของคำนี้เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยเขายังไม่รู้ว่าไข้หวัดใหญ่เกิดจากอะไรแต่อยู่ๆมันมีคนที่อาการอย่างเงี้ยไข้สูงปวดหัวเมื่อยตามตัวนะครับแล้วก็มีน้ำมูกมีไอมีเสมหะอย่างเงี้ยเต็มเมืองไปหมดเลยคนอิตาลีเขาคิดว่ามันน่าจะเป็นโรคระบาดที่เกิดจากอิทธิพลของดวงดาวครับแล้วอิทธิพลของดวงดาวที่ทำให้เกิดโรคระบาดเนี่ยภาษาอิตาลีเรียกว่า influenza de stelle influenza คือ influence อิทธิพล the stelle แปลว่าดาวคืออิทธิพลจากดาวทำให้เกิดโรคระบาดมันก็เลยเป็นที่มาของคำว่า influenza ในที่สุดเพราะมันเรียกง่ายดีหลังจากนั้นถ้าเรามาที่ต่างประเทศเราก็จะเรียก influenza มันยาวเราก็เรียกว่า flu เฉยๆนะครับ I caught a flu นะครับก็เนี่ยเป็นไข้หวัดใหญ่นะครับแล้วไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันมีหลายสายพันธุ์นะครับแล้วมันจัดอยู่ใน family หรือครอบครัวหนึ่งเราเรียกว่า Orthomyxoviridae Ortho แปลว่าตรงไปตรงมานะครับตามธรรมเนียมทำนองของธรรมมันต้องเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย Myxo แปลว่าเมือกเหตุผลที่มันตั้งชื่อแบบนี้เพราะว่ามันเป็นเชื้อที่ชอบติดเข้าไปในเมือกแบบตรงๆเมือกในที่นี้ก็คือทางเดินหายใจแล้วก็ช่องปากช่องคอนะครับเพราะว่าเขาไปเจอว่าคนพวกนี้มันมีอาการก็คือบางคนมีตาแดงมีน้ำมูกไหลมีเจ็บคอมีไอมีทางเดินหายใจมีปัญหาพวกนี้คือติดเข้าไปในเยื่อเมือกเขาก็เลยเรียกมันว่า Orthomyxoviridae Viridae คือไวรัส Ortho แปลว่าตรงๆก็ตรงๆในที่นี้คือเข้าไปในเยื่อเมือกโดยตรงนะครับไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันมีอยู่เป็นอินฟลูเอนซ่า A B C D สมัยก่อนผมเคยพูดถึงแค่ C เท่านั้นเองนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ไปอ่านเพิ่มเติมแล้วตอนนี้ไปอ่านเพิ่มเติมปรากฏว่ามันมีแบบ D ด้วยนะครับ A เนี่ยเป็นตัวที่อันตรายที่สุดแพร่ง่ายมีการเปลี่ยนแปลงสารพันธุกรรมได้ง่ายมากนะครับติดเข้าไปในสิ่งมีชีวิตได้หลายอย่างนะฮะแล้วมีความหลากหลายทางพันธุกรรมเยอะที่สุดแล้วเป็นสิ่งที่ค้นพบตัวแรกนะครับตัวต่อมาที่ค้นพบคือสายพันธุ์ B พวกเนี้ยมันไม่ค่อยมีความผันแปรทางสารพันธุกรรมเท่าไหร่แล้วก็มีอยู่แค่2สายพันธุ์ย่อยก็คือสายพันธุ์วิกตอเรียกับสายพันธุ์ยามากาตะ2อันแค่นั้นเองนะฮะติดได้แค่ในคนกับแมวน้ำแล้วก็สัตว์อีกนิดหน่อยเท่านั้นเองซึ่งไม่ได้ติดในหลายชนิดเท่ากับไอสายพันธุ์ A นะครับแล้วสายพันธุ์ B เนี่ยไม่ค่อยอันตรายเพราะอาการไม่ค่อยรุนแรงนะครับส่วนสายพันธุ์ C อาการเบามากเบาสายพันธุ์ A แล้วก็ B เยอะเลยนะครับแล้วก็ติดได้ในคนแล้วก็รู้สึกจะมีในวัวนะครับติดได้แค่นี้เองมันไม่ได้ติดออกไปนอกเหนือสายพันธุ์เท่าไหร่แล้วการก็ไม่ได้เยอะ
ส่วนสายพันธุ์ดีเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ค้นพบล่าสุดในปี 2011 นะครับตัวเนี้ยก็เจอในพวกวัวแล้วก็หมูไม่มีในคนดังนั้นไม่ต้องสนใจนะครับ C กับ D นี่ไม่ต้องสนใจเพราะว่าอาการมันน้อยไม่ค่อยเจอในคนเท่าไหร่ A กับ B เนี่ยยังเจอมากกว่า A นี่คืออันตรายสุดสิ่งที่มันมีความพิเศษอย่างหนึ่งของ A ก็คือเราอาจจะเคยได้ยิน H5N1 H1N1 พวกนี้มันคืออะไร H พวกนี้ N คืออะไรนะครับพวกนี้เนี่ยอยู่ในไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A แล้วก็ใช้เรียกมันเป็นพิเศษเพราะว่ามันใช้ในการจำแนกชนิดของไวรัสสายพันธุ์ต่างๆนะครับโดยที่ตัวไวรัสเนี่ยมันจะมีสารอย่างหนึ่งนะครับหรือเป็นติ่งออกมาเราเรียกว่า hemagglutinin หรือตัว H นะครับซึ่งมันมี18ชนิด 1-18 แล้วก็ตัว N ย่อมาจาก neuraminidase 1-11 เราจะมี H 1ตัวแล้วก็ N 1ตัวโดยคุณจะผสมยังไงก็ได้อาจจะเป็น H18N1 H5N7 H7N9 หรือยังไงก็ได้ผสมออกมาการผสมออกมาเราได้เลขไม่เหมือนกันเนี่ยก็จะได้เป็นไวรัสที่ตัวหน้าตาไม่เหมือนกันนะครับไข้หวัดนกที่ระบาดเนี่ยหลักๆก็คือ H5N1 H5N1 อีกตัวนึงคือ H7N9 แต่ไม่ค่อยบ่อยถามว่ามีไข้หวัดนกตัวอื่นไหมมีเยอะแยะเลยนะครับแต่2ตัวนี้เป็นตัวหลักที่เกิดการระบาดมาจากนกนะครับนกนี่ไม่ใช่หมายความว่านกกระจอกนกอะไรธรรมดาทุกสัตว์ที่มันมีปีกอะครับยกเว้นแมลงนะฮะสัตว์เลี้ยงลูกสัตว์ที่เป็นพวกนกก็นกทุกอย่างนะครับมันสามารถติดไอเชื้อตัวนี้ไปได้ไก่งวงไก่ธรรมดานะครับนกยูงอะไรเงี้ยก็ติดไข้หวัดนกได้นะฮะทีนี้ผมอยากจะลงลึกลงไปกว่านั้นอีกนิดหนึ่งว่าไอ้ไข้หวัดสายพันธุ์ A เนี่ยนะครับมันมีรหัสพันธุกรรมที่เป็น RNA แล้วมันแยกเป็น8ชิ้นเราเรียกว่า segmented นะครับ8ชิ้นไอ้8ชิ้นพวกนี้เนี่ยแหละถ้าเกิดมันมีไวรัสไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A ที่มาจากสิ่งมีชีวิต2อันแล้วมันมีรหัสพันธุกรรมที่ไม่เหมือนกันมันแลกเปลี่ยนชิ้นกันได้ครับพอมันแลกเปลี่ยนชิ้นเกิดไวรัสใหม่ขึ้นมาครับการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนพวกนี้แล้วเกิดไวรัสสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาทันทีเลยเนี่ยแทนที่มันจะค่อยๆมีการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมทีละน้อยแล้วคืออยู่เกิดดื้อยาขึ้นมาไม่มันแลกเปลี่ยนปุ๊บวันนี้แลกกับตัวนี้ปุ๊บวันนี้เราเก่งขึ้นมาทันทีกลายเป็นไวรัสดื้อยากลายเป็นไวรัสที่แพร่เร็วกลายเป็นไวรัสที่แพร่จากคนสู่คนได้การที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วเนี่ยเราเรียกว่า antigenic shift ส่วนการที่ค่อยๆเปลี่ยนเราเรียกว่า antigenic drift นะครับสายพันธุ์ A เนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมแบบรวดเร็วหรือ antigenic shift ได้บ่อยที่สุดในบรรดา A B C D นะครับ B เนี่ยเนื่องจากว่ามันติดอยู่แค่ในคนกับแมวน้ำแล้วก็สัตว์นิดๆหน่อยๆไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่มันจะไม่เกิด antigenic shift แต่มันจะค่อยๆ drift ก็คือค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ drift นี่แปลว่าล่องลอยไปเรื่อยๆนะครับมันก็ค่อยๆเปลี่ยนทีละนิดมันก็เลยไม่เกิดการระบาดครั้งใหญ่ขึ้นมานะครับนั้นทุกครั้งใหญ่ที่มีการระบาดของไข้หวัดใหญ่เนี่ยจะเป็นสายพันธุ์ A ทั้งหมดเลยจะเป็นสายพันธุ์ A ทั้งหมดนะมักจะเป็นแบบนี้นะทีนี้ไอ้การที่มันเป็น RNA ไวรัสเนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านั้นนะครับรหัสพันธุกรรมในโลกเนี่ยมันก็มี DNA กับ RNA แค่นี้เองถ้าไม่นับพวกตัวประหลาดเช่นไพรออนนะครับหรือว่าอย่างอื่นอีกนะครับมี DNA RNA ไวรัสเนี่ยมันใช้สารพันธุกรรมเป็น RNA คนใช้เป็น DNA นะครับ RNA เนี่ยของไวรัสไข้หวัดใหญ่นะครับมันจะเป็น RNA ชนิดพิเศษที่เรียกว่า negative sense single stranded RNA single strand แปลว่าสายเดี่ยวมันมี RNA สายคู่ด้วยคือ DNA คนมันเป็นสายคู่ที่พันกันเป็นเกลียวใช่ไหมครับ RNA ปกติมันจะเป็นสายเดี่ยวๆนะฮะแล้วมันจะมีบางอย่างเป็น RNA สายคู่แต่ของไอ้ตัวเนี้ยมันเป็น RNA สายเดี่ยวนะครับ single stranded นะครับแล้วเป็น negative sense หมายความว่าอะไรหมายความว่ามันยังไม่สามารถทำงานได้คือปกติ RNA มีหน้าที่ให้ใครก็ได้มาอ่านรหัสของมันแล้วสร้างเป็นโปรตีนออกมานะครับแต่ถ้าเป็น negative sense เนี่ยมันจะยังอ่านไม่ได้มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงให้เป็น positive sense ถึงจะอ่านออกมาได้นะครับตรงนี้อาจจะเข้าใจยากนิดนึงแต่ว่าถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้แปลว่าอยากรู้ลึกๆผมก็จะเล่าให้ฟังนะครับเมื่อกี้ขอนอกเรื่องนิดนึงเราบอกว่า RNA เป็นแบบ single strand มีเส้นเดียวมันจะมีไวรัสอยู่บางชนิดที่เป็น RNA แบบ double strand เป็นเส้นคู่นะครับตัวหนึ่งเลยที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินก็คือโรตาไวรัสที่มันทำให้เกิดท้องเสียในเด็กเยอะๆนี่แหละนะครับหรือก็ในคนแก่นั่นก็เป็นโรตาไวรัสที่เนี่ยเป็นไวรัสที่มันสำคัญในคนที่ทำให้เกิดโรค
ท้องเสียคือโรตาไวรัสอยู่ใน Family ชื่อ Reoviridae นะครับแต่ถามว่าในสิ่งมีชีวิตอื่นมีตัวอื่นอีกไหมมีครับเช่นBlue Tongue ไวรัสเนี่ยไวรัสลิ้นฟ้าชื่อแปลกดีนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากรู้ก็ไปลองอ่านเพิ่มเติมนะครับ Blue Tongue ไวรัสนะฮะสนุกดีอันนั้นเป็น DNA สายคู่แต่นี้เป็น DNA สายเดี่ยวเป็น RNA สายเดี่ยวนะครับ RNA ของไวรัสไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันยังมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งปกติ RNA เนี่ยนะมันเวลาจะสร้างโปรตีนถ้ามันเข้าไปในเซลล์ของเราแล้วเนี่ยมันจะอยู่แค่ตรงไซโตพลาซึมก็คือรอบนอกของเซลล์เท่านั้นเพื่อเกิดการแบ่งตัวแต่ RNA ของไวรัสไข้หวัดใหญ่ไม่ใช่ครับ RNA ของไวรัสไข้หวัดใหญ่เป็นตัวไม่กี่ตัวที่เป็นข้อยกเว้นเพราะว่ามันจะเพิ่มจำนวนในนิวเคลียสคนไม่ได้เพิ่มในไซโตพลาซึมของคนเซลล์เนี่ยมันเหมือนไข่ดาวครับตรงไข่แดงเนี่ยคือนิวเคลียสตรงไข่ขาวรอบนอกเนี่ยคือไซโตพลาซึมเหมือนสนามที่อยู่ข้างนอกไอ้นิวเคลียสก็เหมือนห้องที่เป็นศูนย์บัญชาการทั้งหลายแหละเก็บ DNA ของคนไว้เยอะๆนั่นแหละนะครับทีนี้ไอ้ไวรัสเนี่ยมันทำยังไงมันเข้าไปในร่างกายแล้วไปนิวเคลียสได้ยังไงตรงนี้อาจจะเข้าใจยากนิดนึงผมจะพยายามอธิบายมันเข้าใจง่ายๆนะครับมันจะมีตัวรับของเซลล์คนชื่อว่าไซอาลิกแอซิดซึ่งมีในเกือบจะทุกเซลล์ของคนนะครับไวรัสเนี่ยมันจะมาเกาะตัวนี้เวลามันเข้าไปทางปากทางจมูกเนี่ยไปเกาะตัวรับตัวไซอาลิกแอซิดแล้วมันก็เข้าไปอยู่ในเซลล์เข้าไปในเซลล์เนี่ย RNA ของมันเนี่ยมันมีความพิเศษมากมันจะมีติดอาวุธเต็มไปหมดเลยอาวุธตัวหนึ่งก็คือบัตรผ่านทางครับหรือว่า nuclear localizing signal นะครับ NLS คือมันเป็นบัตรที่นำทางไปหานิวเคลียสคนก็คือมันเข้าไปในเซลล์เนี่ยมันยังไม่รู้เลยนิวเคลียสอยู่ตรงไหนแต่มันมีบัตรผ่านทางตัวนี้มันจะทำให้เกิดกระบวนการดึงเอาตัวมันเองไปที่นิวเคลียสได้โดยตามโปรตีนที่เป็นไมโครทูบูลกับไดไนอินโปรตีนนะครับก็ดึกไปจนถึงนิวเคลียสที่นิวเคลียสเนี่ยมันจะมีประตูที่นิวเคลียสเป็นรูเรียกว่านิวเคลีโอพอร์นะครับไอ้ไวรัสนี่มันก็ฉลาดอีกมันมีบัตรผ่านทางเข้าประตูไปเฉยเลยก็เข้าไปอยู่นิวเคลียสได้นะครับและเข้าสู่นิวเคลียสมันยังแบ่งตัวไม่ได้ครับเพราะว่ามันยังเป็น RNA สายลบอยู่มันต้องทำให้ตัวเองมันเป็นสายบวกมันทำยังไงมันมีชุดโปรตีนที่ติดอยู่กับมันนะครับเรียกว่า RNA dependent RNA polymerase แล้วไอ้ตัวเนี้ยมันมีสมุนย่อยของมันอยู่3ตัวนะครับปกติ DNA ของคนเนี่ยเราจะสร้างโปรตีนก็ต้องมีการส่งสารโดยการสร้างเป็น messenger RNA หรือ mRNA แล้วส่งออกไปนอกนิวเคลียสไปไว้ที่ไซโตพลาซึมให้เขาถอดรหัสความสร้างโปรตีนนะครับดังนั้นในนิวเคลียสของคนเนี่ยจะมีการสร้าง mRNA อยู่เรื่อยๆเพื่อที่จะสร้างโปรตีนที่ต้องการนะครับในขั้นตอนการสร้าง RNA ของคนเนี่ยนะครับมันจะมีขั้นตอนหนึ่งซึ่งเป็นการใส่หมวกให้กับ mRNA เราเรียกว่า capping นะครับโดย RNA ของคนเนี่ย messenger RNA หรือ mRNA มันจะเป็นสายยาวๆนะครับมี2ปลาย5 prime กับปลาย3 prime ปลาย5 prime เนี่ยมันมีหมวกอยู่อันหนึ่งเรียกว่า CAP หมวกแก๊ปนี่แหละนะครับไวรัสมาถึงบอกเฮ้ยหมวกแก๊ปสวยดีขโมยมาเลยดีกว่าขโมยโดยวิธีเรียกว่า cap snatching นะครับคือไอ้โปรตีนลูกสมุนที่มันอยู่กับไวรัสเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งชื่อ PB2 นะครับ PB2 เนี่ยมาถึงมันเห็นหมวกสวยดีมันจะเริ่มชี้เป้าแล้วให้หมวกสวยดีเข้าไปใกล้ๆหน่อยแล้ว PA ขโมยหมวกนะครับ PB1 เอาหมวกมาใส่ไว้ที่หัวตัวเองนี่คือกลไก cap snatching ของ mRNA ของไวรัสตัวนี้พอไวรัสได้แคปมาแล้วมันจะสามารถอ่าน RNA ของตัวเองแล้วก็เปลี่ยนให้มันเป็น RNA สายบวกได้คือ positive sense RNA พอได้เป็น positive sense RNA แปลว่าคุณอ่านได้ละ negative sense มันอ่านไม่ได้แต่เป็น positive sense มันอ่านได้แล้วอ่านแล้วอ่านอะไรต่อนะครับอ่านแล้วมันทำหน้าที่2อย่างครับอย่างแรกไวรัสต้องการโปรตีนเพราะว่าไวรัสเนี่ยมันอยากจะได้ผนังหุ้มของมันอยากจะมีหนามมีอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยต้องสั่งให้เกิดการสร้างพวกชุดโปรตีนพวกนั้นขึ้นมาก็จะเกิดการอ่านโดยเอนไซม์ของไวรัสนี่แหละอ่านแล้วก็ส่งข้อความออกไปที่ไซโตพลาซึมของคนให้ทำหน้าที่สร้างโปรตีนให้นะครับสร้างโปรตีนให้ไม่พอยังจะให้ร่างกายให้เซลล์คนเนี่ยบรรจุภัณฑ์สร้างเป็นไวรัสตัวใหม่ให้โดยส่งโปรตีนเนี่ยเข้าไปไว้ในอวัยวะของเซลล์หนึ่งเรียกว่า Golgi complex ก็ไปอยู่ในนั้นนั่นแหละนะครับส่วนเมื่อกี้เราบอกว่ามันสร้างโปรตีนเรามี positive sense RNA แล้วมันจะเพิ่มจำนวนยังไงยังไม่เพิ่มนี่
เดี๋ยวมันก็เพิ่มครับเอนไซม์ตัวเดียวกันนี่แหละครับ RNA dependent RNA polymerase เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลง positive sense RNA หรือ RNA สายบวกให้กลายเป็น RNA สายลบหลายๆอันคือมันอ่านได้แล้วไงก็ copy ตัวเองหลายๆ copy เลยมันเป็นหมื่นอันอะไรเงี้ยให้มันเป็น RNA สายลบเต็มไปหมดแล้วก็ส่งออกไปไว้ที่ข้างนอกนะครับเข้าไปใน Golgi apparatus หรือ Golgi complex สร้างเป็นไวรัสตัวใหม่ออกมาดังนั้นไอไวรัสไข้หวัดใหญ่เนี่ยจึงเป็น RNA ไวรัสเพียงไม่กี่ตัวที่ RNA ของมันเพิ่มจำนวนในนิวเคลียสไม่ใช่เพิ่มจำนวนในไซโตพลาซึมเป็นข้อยกเว้นนะครับหลังจากนั้นก่อนมันจะออกจากเซลล์เนี่ยมันจะต้องมีสารตัวหนึ่งชื่อว่า neuraminidase หรือตัว N ที่เราว่าเนี่ยเพื่อออกจากเซลล์ยาที่เราใช้ในโรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยนะครับ3ตัวแรกนะครับก็คือตัวทามิฟลูหรือโอเซลทามิเวียนะครับซานามิเวียแล้วก็อีกตัวเพอรามิเวีย3ตัวนี้เนี่ยมันจะยับยั้งเอนไซม์ชื่อว่า neuraminidase ทำให้ไอ้เชื้อโรคตัวนี้มันอยู่ในเซลล์ออกไปไม่ได้สุดท้ายมันก็ตายไปพร้อมกับเซลล์ป้องกันการแพร่กระจายของไวรัสจากเซลล์หนึ่งไปอีกเซลล์หนึ่งนะครับแต่ยาตัวใหม่ล่าสุดบาล็อกซาเวียเนี่ยมันไปป้องกันการโดนขโมยหมวกของ mRNA ของคนนะครับหรือป้องกันกลไกการเกิด cap snatching นะครับมันจะมีเอนไซม์ cap snatching endonuclease พวกนี้มันไปป้องกันตัวนี้เลยดังนั้นก็จะเป็นยาตัวใหม่ตัวเดียวเลยที่มีนะครับในเวลาการรักษาอาการโรคไข้หวัดใหญ่ที่อาการรุนแรงจริงเนี่ยเรามักจะเน้นไปที่โอเซลทามิเวียมากที่สุดเพราะว่าข้อมูลมันชัดเจนมากที่สุดส่วนบาล็อกซาเวียเนี่ยข้อมูลยังไม่ค่อยชัดเจนและถ้าให้ในคนที่อาการหนักบางทีเนี่ยมันป้องกันได้ไม่หมดเพราะว่ามันอยู่ในร่างกายครั้งเดียวแล้วมันอาจจะหายไปเลยก็ได้เราไม่เคยให้มันนานกว่านั้นเราไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะว่าบางครั้งถ้าไวรัสมันแพร่กระจายแล้วก็แบ่งตัวได้เรื่อยๆเนี่ยยาเข้าไปแล้วมันหมดฤทธิ์แล้วมันก็ไม่สามารถที่จัดการต่อได้ยังไม่มีคนที่ลองให้มันไปยาวๆสักทีนะครับก็ต้องรอดูว่าจะมีข้อมูลตรงนั้นออกมาอีกหรือเปล่านะครับวันนี้ผมก็เล่าเรื่องราวของไวรัสไข้หวัดใหญ่มาพอสมควรนะครับผมหวังว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่สนุกกับหลายๆคนพอสมควรแล้วก็ใช้ในการดูแลตัวเองถ้าใครจะไปอเมริกาในช่วงนี้ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับอย่าไปอยู่ในที่ที่คนเยอะๆถ้าเจอสัตว์ตายก็อย่าเข้าไปใกล้นะครับล้างมือบ่อยๆนะฮะใช้แอลกอฮอล์ก็ 70% ขึ้นไป20วินาทีเป็นอย่างน้อยนะครับการฉีดวัคซีนถ้าไปฉีดที่อเมริกาได้ก็น่าจะช่วยได้พอสมควรนะครับแต่ที่เมืองไทยก็มีก็ดีกว่าไม่ฉีดแล้วกันนะครับแต่ถ้าให้เลือกได้ผมก็ไปฉีดอีกรอบนึงที่อเมริกาอย่างไรก็ตามตอนนี้ยังไม่ได้มีการทำวัคซีนต่อไอ้ไข้หวัดนกตัวนี้ออกมานะครับคงจะต้องรอที่มันตรงสายพันธุ์เป๊ะๆถ้าตรงสายพันธุ์เป๊ะนี่จะป้องกันอาการหนักได้ดีที่สุดแต่ถ้าไม่ตรงมันก็ยังพอป้องกันได้บ้างนะครับดังนั้นก็ยังดีกว่าคุณไม่ฉีดอะไรเลยแล้วกันการที่ผมแนะนำให้ไปฉีดอีกครั้งหนึ่งที่อเมริกาทั้งที่เคยฉีดที่ประเทศไทยเพราะว่ามันก็มีสายพันธุ์อื่นที่ระบาดที่อเมริกาแล้วมันไม่อยู่ในวัคซีนของประเทศไทยนะครับวันนี้ก็เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ